มื่อแมลงน้อยตัวหนึ่งต้องการแสดงอำนาจเหนือภรรยาของเขาจะอย่างไรกันนะนิทานวันนี้เรื่องผีเสื้อกระทืบเท้านี่คือเรื่องราวที่แตกต่างออกไปจากเรื่องเล่าเดิมของสุไลมานบินดาโอดหรือราชาโซโลมอนผู้ยิ่งใหญ่เขาเข้าใจภาษาสัตว์แมลงและพืชต่างๆเมื่อเขาหมุนแหวน1 ครั้งสามารถบัญชาการปีศาจรับใช้ได้ครั้งหนึ่งเขาเคยจะคิดจะให้อาหารสัตว์ทั้งโลกเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่และมั่งคั่งของตนเองแต่กลับมีสัตว์ทะเลตัวนึงมากินอาหารทั้งหมดไปในคราวเดียวกันเขาเสียหน้ามากและได้รับบทเรียนว่าไม่ควรโอ้อวดตนจนเกินไปราชาโซโลมอนมีชายา999 คนอันที่จริงพระองค์ไม่ประสงค์จะมีชายามากขนาดนั้นแต่ในสมัยนั้นผู้ชายมักจะมีภรรยาหลายคนเพื่อแสดงความเป็นพระราชานั่นเองชายาบางองค์อัธยาศัยดีแต่บางองค์เองก็ร้ายกาจและชายาที่ร้ายกาจก็จะหาเรื่องทะเลาะกับชายาที่อัธยาศัยดีแล้วการจะพลอยทำให้คนดีๆกลายเป็นคนไม่ดีไปด้วยนั่นเองอยู่มาวันหนึ่งเหล่าชายาทั้ง999พระองค์ทะเลาะกันมากกว่า3 สัปดาห์ทำให้โซโลมอนก็เสด็จออกไปปลีกวิเวกตามเดิมเช่นเคยจากนั้นท่านก็ได้พบพระราชินีบาลคิสผู้เลอโฉมข้าแต่พระองค์ผู้เป็นแสงสว่างขอพระองค์ทรงหมุนแหวนบนนิ้วมือเพื่อให้ชายาจากอียิปต์และชายาจากประเทศต่างๆได้ประจักษ์ว่าพระองค์เป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามแค่ไหนเพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ทะเลาะกันนั่นเองแต่โซโลมอนสายหน้าและตอบว่าฉันไม่อยากสำแดงอิทธิฤทธิ์อะไรใดๆทั้งสิ้นพระโลกทั้ง3จะคิดว่าฉันนั้นโอ้อวดเกินไปเพียงพระนางเหล่านี้ทำให้ฉันปวดหัวก็เท่านั้นเองมันอาจจะกลายเป็นว่าต้องเป็นเรื่องที่น่าอับอายยิ่งกว่าที่เคยเป็นแล้วท่านจะทำอย่างไรล่ะที่รักของข้าจะทนรับชะตากรรมต่อไปแบบนี้จากนั้นพระองค์จึงเสด็จไปท่ามกลางต้นกุหลาบและต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมต่างๆขณะนั้นผีเสื้อ2 ตัวบินมาใต้ต้นไม้โซโลมอนฟังเสียงผีเสื้อตัวหนึ่งพูดกับอีกตัวหนึ่งว่าฉันแปลกใจที่เธอพูดจากับฉันด้วยท่าทีหยิ่งพยองเช่นนี้เธอไม่รู้หรือไงว่าถ้าฉันกระทืบเท้าพระราชวังและอุทยานของโซโลมอนทั้งหมดจะหายวับไปกับตาในทันทีพระองค์ได้ยินดังนั้นก็ทรงยื่นนิ้วออกไปแล้วตรัสว่าพ่อหนุ่มผีเสื้อน้อยมานี่สิผีเสื้อหนุ่มตื่นตระหนกเป็นอย่างยิ่งแต่มันก็ยังบินไปเกาะที่นิ้วพระหัตถ์ของโซโลมอนและขยับปีกโบกไปมาโซโลมอนกระซิบเสียงนุ่มนวลว่าพ่อหนุ่มน้อยเจ้ารู้ว่าการกระทืบเท้าของเจ้าไม่อาจจะทำให้ใบไม้สักใบหักลงมาได้ทำไมเจ้าจึงต้องกล่าวคำเท็จอันร้ายกาจต่อภรรยาของเจ้าเช่นนี้ผีเสื้อพูดว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญนางคือภรรยาของข้าพเจ้าจริงๆนั่นแหละแต่พระองค์ก็ทรงทราบดีอยู่แล้วว่าภรรยาน่าเบื่ออย่างไรโซโลมอนทรงยิ้มอยู่ในใบหน้าที่นิ่งเฉยนั้นและพูดว่าใช่ฉันรู้พ่อน้องชายเราต้องทำให้พวกเธออยู่ในความสงบไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่งผีเสื้อหนุ่มพูดและตั้งแต่เช้านี้เธอก็ไม่ยอมหยุดทะเลาะกับข้าเลยดังนั้นข้าพเจ้าพูดเช่นนั้นก็เพื่อทำให้เธอสงบลงเท่านั้นเองจากนั้นผีเสื้อหนุ่มจึงบินไปหาภรรยาซึ่งกำลังตัวสั่นอยู่บนหลังใบไม้และเธอก็พูดว่าโซโลมอนได้ยินที่เธอพูดฉันได้ยินที่เธอพูดทั้งหมดนั่นแหละผีเสื้อหนุ่มกล่าวว่าเจ้าได้ยินที่ฉันพูดนั้นเหรอพระองค์ต้องได้ยินแน่นอนอยู่แล้วล่ะก็เพราะฉันต้องการให้พระองค์ได้ยินที่ฉันพูดผีเสื้อสาวพูดว่าและพระองค์ตรัสว่ายังไงบอกฉันหน่อยว่าพระองค์ตรัสว่ายังไงกันผีเสื้อหนุ่มพูดว่าเรื่องนี้รู้กันแค่ฉันกับเธอเท่านั้นนะที่รักแน่นอนว่าฉันไม่โทษพระองค์หรอกราชวังของพระองค์มีมูลค่าสูงมากพระองค์ทรงขอร้องไม่ให้ฉันกระทืบเท้าและสัญญาว่าจะไม่ทำด้วย
ผีเสื้อสาวอุทานอุ๊ยตายและผีเสื้อสาวก็นั่งนิ่งลงไปแต่โซโลมอนที่เห็นอยู่ก็ทรงขำถึงความฉลาดของผีเสื้อหนุ่มน้อยราชินีเบลคิสผู้เลอโฉบประทับอยู่หลังต้นไม้ก็ส่งยิ้มให้กับพระองค์และพูดว่าหากฉันฉลาดฉันก็จะช่วยให้พระราชาพ้นจากเรื่องที่ขุ่นเคืองใจอันเนื่องจากพระชายาที่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกันเหล่านี้จากนั้นราชินีเบลคิสยื่นนิ้วออกไปแล้วเรียกผีเสื้อสาวแม่สาวน้อยมานี่สิผีเสื้อสาวน้อยบินมาเกาะที่แขนของเธอพระราชินีเบลคิสก้มหัวอย่างงดงามลงไปแล้วกระซิบกับเธอว่าแม่ผีเสื้อน้อยเธอเชื่อสิ่งที่สามีของเธอพูดหรือไม่ผีเสื้อสาวตอบกลับไปว่าพระราชินีผู้ที่มีสิริโฉมงดงามท่านก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่าพวกผู้ชายนั้นเป็นอย่างไรน้องสาวฉันรู้ดีพวกเขาโกรธทั้งที่ไม่มีอะไรให้โกรธแต่เราก็ต้องทำให้พวกเขาพอใจนี่เพคะหม่อมฉันไม่เชื่อสามีของหม่อมฉันหรอกค่ะว่าจะสามารถทำให้พระราชวังของโซโลมอนหายไปจากการกระทืบเท้าของเขาได้แต่หม่อมฉันก็ไม่ได้ถือสาหรอกนะเพคะส่วนเขาก็จะลืมทุกอย่างในวันรุ่งขึ้นนั่นเองพระราชินีเบลคิสตรัสว่าน้องสาวเธอพูดถูกแต่คราวหน้าเมื่อเขาคุยโวอีกเธอต้องท้าให้เขาตามสิ่งที่พูดดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นและเขาก็ต้องอับอายมากเป็นแน่จากนั้นผีเสื้อสาวก็บินไปหาสามีของนางไม่นานนักทั้งสองก็ทะเลาะกันรุนแรงยิ่งขึ้นผีเสื้อหนุ่มพูดว่าความจำเสื่อมหรือไงจำไม่ได้เหรอว่าฉันจะทำอะไรได้แค่ไหนเพียงแค่ฉันกระทืบเท้าเท่านั้นฉันไม่เชื่อเธอเลยสักนิดฉันอยากดูนักว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากการกระทืบเท้าเดี๋ยวนี้เลยฉันสัญญากับโซโลมอนว่าจะไม่ทำจึงไม่อยากทำผิดสัญญาเข้าใจไหมผีเสื้อสาวพูดว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าเธออยากจะกระทืบเท้านะแต่ฉันคิดว่าย่าสักใบเธอยังทำไม่ได้เลย แน่จริงก็ทำให้ดูสิกระทืบเท้ากระทืบเท้ากระทืบเท้าเดี๋ยวนี้เลยโซโลมอนซึ่งประทับอยู่ใต้ต้นกระบูในพระราชวังได้สดับทุกคำพูดนี้จึงหัวเราะเสียงดังลั่นอย่างที่ไม่เคยหัวเราะมาก่อนจนทำให้พระองค์ทรงลืมเรื่องชายาทั้งหลายและทรงลืมเรื่องสัตว์ที่โผล่ขึ้นมาจากทะเลทรงลืมเรื่องการโอ้อวดไปทั้งสิ้นทั้งหมดขณะนั้นผีเสื้อหนุ่มบินมาหาโซโลมอนด้วยความเดือดร้อนและเหนื่อยหอบและกล่าวต่อโซโลมอนว่าเธอขอข้ากระทืบเท้าเธออยากจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้าแต่พระองค์ก็ทรงทราบว่าข้าทำไม่ได้และต่อไปนี้เธอก็จะไม่เชื่อคำพูดของข้าแม้แต่คำเดียวโซโลมอนตอบไปว่าไม่หรอกน้องชายเธอจะไม่หัวเราะเยาะเจ้าอีกจากนั้นพระองค์ก็ทรงหมุนแหวนที่นิ้วมือเพื่อช่วยธาตุร่างมหึมา4 ตนก็ผุดขึ้นมาจากพื้นดินเจ้าพวกทาสเมื่อผีเสื้อบุรุษตัวนี้กระทืบเท้าหน้าข้างซ้ายพวกเจ้าจงเสกให้พระราชวังหายไปในทันทีและเมื่อเขากระทืบเท้าอีกครั้งพวกเจ้าก็จงเสกให้ทุกอย่างกลับคืนมาด้วยความระมัดระวังและสมบูรณ์เอาละน้องชายกลับไปหาภรรยาของเจ้าแล้วก็กระทืบเท้าได้ตามใจของเจ้าเลยผีเสื้อหนุ่มจึงบินไปหาภรรยาแต่ภรรยาก็ยังร้องว่ากระทืบเท้าให้ข้าดูหน่อยสิข้าอยากจะรู้นักว่าพระราชวังจะหายไปจริงหรือเปล่าและแล้วผีเสื้อหนุ่มก็กระทืบเท้าทาสทั้ง4จึงยกพระราชวังและอุทยานบินขึ้นสูงไปในอากาศ 1,000 กิโลเมตรและทุกอย่างก็หายไปผีเสื้อสาวกระพือปีกอยู่ด้วยความมืดพรางร้องว่าก็ได้ฉันจะไม่สบประมาทเธอแล้วฉันขอโทษในสิ่งที่พูดไปเธอช่วยนำสวนและพระราชวังกลับมาด้วยเถิดพ่อผีเสื้อสุดหล่อที่รักแล้วฉันจะไม่เถียงเธออีกเลยผีเสื้อสาวกล่าวแล้วเจ้าก็อย่าใช้เวทมนต์น่ากลัวแบบนี้อีกนะเอาเถอะที่รักเธอก็เห็นแล้วว่าการหาเรื่องชวนทะเลาะของเธอทำให้เกิดอะไรขึ้นฉันไม่อยากจะทะเลาะกับเธออีกแล้วดังนั้นผีเสื้อหนุ่มจึงกระทืบเท้าอีกครั้งท
ทันใดนั้นทาสทั้งสี่ก็บินลงมาจากพระราชวังและอุทยานโดยไม่กระเทือนพื้นดินเลยแม้แต่น้อยและได้หายไปใต้พื้นดินเหล่าชายาทั้ง999องค์แตกตื่นกับเหตุการณ์ที่พระราชวังทองคำสั่นไหวอย่างรุนแรงลอยขึ้นฟ้าและร่วงลงมาที่เดิมอย่างน่าชงนต่างก็วิ่งกรูกันออกมาหนึ่งในชายา999องค์พูดขึ้นว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพระราชวังของพวกเราราชินีบาลคิสพูดต่อว่าพวกเจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกมีผีเสื้อตัวหนึ่งทะเลาะกับภรรยาของเขาท่านโซโลมอนทรงพระเมตตาจึงได้เข้าช่วยเหลือด้วยการสั่งให้อสูรรับใช้ยกพระราชวังลอยขึ้นหรือวางลงทุกครั้งเมื่อผีเสื้อกระทืบเท้ายังไงล่ะหนึ่งในชายา999องค์พูดขึ้นว่านี่มันบ้าไปแล้วเพื่อแมลงไร้ค่าตัวหนึ่งถ้าจะทำเช่นนั้นทำไปเพื่ออะไรกันพระราชินีบาลคิสพูดต่อว่าพวกเจ้าตามข้ามาดูด้วยตาตัวเองเลยดีกว่านะจากนั้นชายาทั้ง999องค์ก็เดินตามราชินีบาลคิสมาที่สวนทั้งหมดจากนั้นก็ได้เห็นราชาโซโลมอนกำลังนั่งหัวเราะอย่างขบขันโดยที่มีผีเสื้อ2ตัวบินอยู่รอบๆราชาโซโลมอนพูดกล่าวขึ้นว่าจำไว้นะผีเสื้อสาวตัวน้อยจงอย่ายั่วโมโหสามีของเจ้าเกินไปนักจงเอาใจใส่เขาให้มากเขาเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่เขาได้เรียนรู้และเริ่มชำนาญในการใช้เวทมนต์นี้แล้วคราวหน้าอาจจะเป็นพระราชวังของประเทศอื่นที่จะเกิดปัญหาหากเจ้ายังคงดูแลเขาไม่ดีเหล่าชายาทั้ง999องค์เมื่อได้ยินสิ่งที่ราชาตรัสแก่ผีเสื้อสาวก็รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นการเตือนพวกเธอแบบอ้อมๆทำให้เหล่าชายาทั้งหมดไม่กล้าที่จะทะเลาะกันเองหรือทำให้ราชาขุ่นเคืองใจอีกต่อไปต่างพากันได้เดินกลับไปยังพระราชวังอย่างเงียบๆและคิดว่าจะเอาใจราชาอย่างไรดีในวันรุ่งขึ้นจากนั้นผีเสื้อคู่รักทั้งสองเมื่อปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็บินจากไปจากวันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ไม่เห็นผีเสื้อตัวไหนกระทืบเท้าอีกเลยสงสัยเพราะภรรยาผีเสื้อเอาใจสามีเก่งแน่ๆเลยละ